สวัสดีทุกๆคนนะคะทักทายจากออสเตรเลียเมลเบิร์นตามหัวข้อเลยค่ะจะมารีวิวเสื้อผ้าที่ตัดใส่เองไม่ใส่บิกินี่ก็มาเที่ยวทะเลได้วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะคะมากันที่ชายหาดอันโทนาบีชซึ่งจะมีฟองคลื่นสีขาวสวยท้องฟ้าเป็นสีฟ้าท้องน้ำก็เป็นสีครามเข้มวันนี้ที่เตรียมมาก็จะมีหมวกบักเก็ตแล้วก็มีเสื้อคอวีกับกางเกงขาสั้นนะคะในบรรยากาศที่ผ่อนคลายช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูร้อนของประเทศออสเตรเลียนะคะผู้คนก็จะมาพักผ่อนหย่อนใจกันมาว่ายน้ำแต่วันนี้ไม่เห็นใส่บิกินี่เพราะว่าลมค่อนข้างแรงมาดูแพทเทิร์นกันค่ะกลับจากทะเลก็มาดูแพทเทิร์นหรือว่าวิธีการทำกันนะคะในส่วนของแพทเทิร์นหมวกบักเก็ตดิฉันก็จะมีรายละเอียดเป็นคลิปอยู่นะคะจะใส่ไว้ด้านล่างนะคะซึ่งวิธีการทำหมวกแพทเทิร์นการทำหมวกก็จะมีรายละเอียดบอกไว้นะคะแล้วก็อีกคลิปหนึ่งจะทำแยกเป็นวิธีการทำนะคะซึ่งจะเป็นส่วนหัวส่วนกลางส่วนปีกด้านในก็สามารถที่จะพลิกกลับมาใช้ได้นะคะในส่วนของตัวเสื้อซึ่งมีวิธีการทำที่ไม่ยากเลยค่ะตะเข็บก็1 เซนติเมตรแล้วก็เย็บโพ้งตัวเสื้อช่วงนี้ออสเตรเลียจะเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะไปชายหาดก็สวยได้ในแบบฉบับของการที่ไม่ต้องใส่ชุดว่ายน้ำนะคะในแบบฉบับของตัวเองก็สวยได้ค่ะเสื้อตัวนี้ก็จะเป็นผ้าลินินสำหรับตัดเสื้อนะคะซึ่งระบายอากาศได้ดีลักษณะของเสื้อก็จะเป็นคอสามเหลี่ยมนะคะสวมหัวค่ะซึ่งเหมาะกับอากาศช่วงนี้ในส่วนของการทำสาบก็แค่ทำสาบข้างในแค่1 เซนติเมตรค่ะแล้วก็ในส่วนของแขนเสื้อก็จะเป็นเสื้อแขนในตัวนะคะไม่ต้องมานั่งใส่แขนอยู่นะคะแล้วก็พับเก็บเข้าไปนิดหนึ่งในส่วนของแขนเสื้อก็จะมีชิ้นส่วนอยู่นิดหนึ่งนะคะเพิ่มรายละเอียดเข้าไปค่ะแล้วก็ติดกระดุม1 เม็ดตัวเสื้อก็ปล่อยนะคะข้างเอวก็เก็บประมาณ1 เซนติเมตรรายละเอียดดิฉันจะวางไว้ใต้คลิปนะคะก็จะมีคลิปวิธีการทำอยู่ค่ะส่วนกางเกงก็จะเป็นกางเกงที่ใส่พอดีตัวนะคะความยาวแค่36 เซนติเมตรบวกขอบเอวนะคะซึ่งจะใส่กระเป๋าทั้ง2 ด้านค่ะซิปหน้าติดตะขอในส่วนของกางเกงแนะนำในการเลือกซื้อผ้านะคะหน้าร้อนก็ใส่ผ้าลินินผ้าคอตตอนอะไรแบบนี้ค่ะสวมใส่สบายซื้อผ้าประมาณ80 เซนติเมตรนะคะในส่วนของหมวกนะคะซื้อผ้ามาประมาณ1 ล้าซึ่งจะตัดได้2 ใบนะคะส่วนเสื้อโดยทั่วไปเสื้อแขนสั้นก็จะใช้ผ้าที่1 หลาครึ่งแต่ว่าถ้าตัวใหญ่แล้วก็มีความยาวก็ซื้อมาหลา3 สกรูก็ได้นะคะทั้งหมวกทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงก็จะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะเผื่อใครสนใจที่อยากจะตัดหรือว่าต้องการให้สอนให้ก็ยินดีนะคะติดต่อมาได้เลยค่ะขอบคุณที่รับชมเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ